บริษัทกัสมาเฮลิคอปเตอร์เป็นบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์วิทยุบังคับขนาดใหญ่เพื่อส่งออกไปจำหน่ายยังตลาดโลกทั้งในสหรัฐอเมริกายุโรปเอเชียและออสเตรเลียคุณกัสมาถาวรซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทมีปณิธานอันแรงกล้าที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผลดังนั้นจึงทำให้สินค้าเป็นที่นิยมชมชอบของลูกค้าทั่วโลกในเวลาอันรวดเร็วสาเหตุที่ทำให้สินค้าเป็นที่ยอมรับอย่างรวดเร็วนั้นเกิดขึ้นจากความพิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุการเลือกใช้เครื่องจักรการควบคุมการผลิตส่วนสาเหตุหลักที่สำคัญที่สุดก็คือความพิถีพิถันในการออกแบบผลิตภัณฑ์ในภาวะปัจจุบันนั้นการจะออกแบบอะไรสักอย่างเพื่อขายในตลาดโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากคู่แข่งมีเป็นจำนวนมากประกอบกับผู้บริโภคก็มีความรู้ในตัวสินค้ามากขึ้นยิ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ด้วยแล้วเงื่อนไขต่างๆในการออกแบบยิ่งมากขึ้นกว่าสินค้าชนิดอื่นเพราะนอกจากจะต้องออกแบบให้รูปทรงสวยงามราคาถูกใช้งานง่ายแล้วยังต้องคำนึงถึงน้ำหนักซึ่งจะต้องเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้และในขณะเดียวกันยังต้องแข็งแรงทนทานพอที่จะรับกับการทำงานของเครื่องยนต์ที่รอบมากกว่า 10,000 รอบด้วยสาเหตุต่างๆเหล่านี้จึงทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องนำโปรแกรมการออกแบบ3มิติเข้ามาช่วยบริษัทกัสมาเฮลิคอปเตอร์จึงตัดสินใจเลือกใช้โปรแกรม Autodesk INVENTOR ซึ่งให้บริการการขายและบริการหลังการขายโดยบริษัท NR Automation System จำกัดตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลาถึง 8 ปีแล้วที่ทางบริษัท NR ได้ให้คำแนะนำและทำการฝึกสอนเพิ่มเติมให้อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งสามารถออกแบบเฮลิคอปเตอร์ได้ทั้งลำดังที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้ในการสอนเราจะแบ่งหลักสูตรเป็น Basic Training และ Advanced Training โดย Basic Training จะสอนในเรื่องของการขึ้นรูป3มิติการ Assembly และการทำ Drawing ในส่วนขั้น Advanced จะสอนในเรื่องของการทำ Stress Analysis การทำ Sheet Metal และการทำ Surfaceส่วนเรื่องการทำ G-Code เพื่อนำไปควบคุมการทำงานของเครื่อง CNC นั้นเราจะใช้โปรแกรม INVENTOR CAM เป็นเรื่องยากมากที่ผู้เรียนจะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างถ่องแท้จนสามารถนำไปใช้งานได้จริงได้ภายใน2 สัปดาห์สำหรับลูกค้าของบริษัท NR นั้นเราจะช่วยซัพพอร์ตให้จนกระทั่งงานของลูกค้าจะประสบความสำเร็จดังตัวอย่างบริษัทกัสมาเฮลิคอปเตอร์ที่ท่านเห็นอยู่นี้สำหรับกรณีตัวอย่างเช่นในขณะที่คุณกัสมาออกแบบชุดโรเตอร์เฮดอยู่นั้นก็เกิดความกังวลใจขึ้นว่าจะสามารถรับโหลดในขณะบินในท่าที่รุนแรงได้หรือไม่จึงโทรศัพท์มาปรึกษากับทีมซัพพอร์ตของ NR ในกรณีเร่งด่วนเช่นนี้ทีมซัพพอร์ตจึงตัดสินใจให้คุณกัสมาส่ง 3D โมเดลและข้อมูลต่างๆมาให้เพื่อใช้ในการคำนวณแล้วจึงส่งผลกลับไปให้หลังจากนั้นจึงนัดวันเทรนนิ่งเพื่อเน้นเฉพาะเรื่อง Stress Analysis กันอีกครั้งหนึ่งกรณีตัวอย่างที่2ก็คือการทำแพ็กเกจจิ้งคุณกัสมาโทรมาปรึกษากับทีมซัพพอร์ตของ NR ว่าอยากจะออกแบบแพ็กเกจจิ้งแต่บริษัทที่รับทำแพ็กเกจจิ้งในเมืองไทยนั้นไม่สามารถออกแบบแผ่นคลี่ให้ได้เราจะต้องทำแบบแผ่นคลี่ส่งไปให้ทางโรงงานจึงจะทำไดคัตตามแบบนั้นได้ทีมซัพพอร์ตของ NR จึงทำการเขียนแบบกล่องตามแนวคิดของคุณกัสมาแล้วจึงทำแผ่นคลี่จากโปรแกรม INVENTOR เ
พื่อส่งให้โรงงานทำไดคัตต่อไปอีกกรณีตัวอย่างหนึ่งก็คือการออกแบบหัวครอบด้านหน้าของเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเราเรียกว่าคานูปี้ซึ่งต้องใช้ความรู้ทางด้านการเขียนเซอร์เฟซทีมซัพพอร์ตของ NR ก็ได้ช่วยให้ความฝันของคุณกัสมาเป็นจริงขึ้นมาได้อีกเช่นเดียวกันโดยได้เขียนคานูปี้ให้ได้รูปร่างตามคำบอกเล่าของคุณกัสมาซึ่งเป็นผู้ออกแบบจากนั้นจึงนำไปทำแคมด้วยโปรแกรม INVENTOR CAM ซึ่งสามารถซิมูเลตภาพการกัดและแก้ไขได้ก่อนที่จะนำไปกัดจริงบริษัทกัสมาเฮลิคอปเตอร์เป็นหนึ่งในหลายร้อยบริษัทและองค์กรต่างๆที่บริษัท NR Automation System จำกัดได้เข้าไปมีส่วนร่วมในความสำเร็จและเรายังคงมุ่งมั่นที่จะบริการอย่างนี้ต่อไปเพื่อความสำเร็จของลูกค้าทุกท่าน
ค